สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับเชฟปูในรายการใครๆก็เข้าครัวกับข้าววันนี้เนี่ยที่เราจะมานำเสนอนั่นก็คือหมู3ชั้นต้มซีอิ๊วน่ากินใช่ไหมล่ะถ้าน่ากินไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนจะมาลงมือทำกันครับสำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูหมู3ชั้นต้มซีอิ๊วได้แก่หมู3ชั้นต้นหอมและผักชีแบบเหลือๆก็ได้ทั้งต้นทั้งโคนเอาทั้งหมดขิงแก่เอาแก่ที่สุดเท่าที่จะหาได้หอมแดงหั่นครึ่งลูกกระเทียมจีนอบเชยพริกไทยดำโป๋ยกั๊กสำหรับเครื่องปรุงเมนูหมู3ชั้นต้มซีอิ๊วซอสพื้นฐานซึ่งมีส่วนผสมของซอสปรุงรสน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอยซีอิ๊วอย่างดีกลิ่นตามชอบที่เราต้องการยี่ห้อด้วยซีอิ๊วดำเหล้าจีนน้ำมันงาเมื่อดูส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยครับสำหรับขั้นตอนแรกในการทำหมู3ชั้นต้มซีอิ๊วผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอย่างนี้หมู3ชั้นนี่มันมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแบนๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะต้มทั้งชิ้นนี่เลยก็ได้ไม่แปลกนะครับแต่วันนี้ผมจะม้วนหมู3ชั้นนะครับให้มันเป็นกลมๆหน่อยเพื่อที่จะต้มง่ายใช้หม้อก็หม้อเล็กนะครับแล้วเวลาผมเอาไปวางลงจานเนี่ยมันก็ดูยิ่งใหญ่อลังการน่าสนใจน่ารับประทานหมู3ชั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายแบบก็คือมีแบบมันเยอะมีแบบมันน้อยนะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกแต่การที่คุณผู้ชมจะเอาหมู3ชั้นมาต้มซีอิ๊วผมบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันจะไม่ได้เป็นส่วนที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเครียดเลยเพราะว่ามันเนี่ยมันจะถูกความร้อนและละลายออกไปนะครับอยู่ในน้ำซีอิ๊วคุณผู้ชมตักทิ้งก็ได้ตักทิ้งตัวหมูเนี่ยก็จะเหลือแค่เนื้อหนังแล้วก็เจลาตินเท่านั้นเองนะครับอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะบางคนไม่กล้ากินวิธีการม้วนก็ไม่ยากครับมันมาเป็นแผ่นคุณผู้ชมก็ม้วนให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นะแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเชือกครับคุณผู้ชมเชือกฟางอะไรอย่างนี้อย่าไปใช้มันนะครับบางทีเนี่ยเดินไปในตลาดเห็นคนทำกับข้าวมีเชือกฟางสีฟ้าแดงๆอยู่อันนี้ไม่ปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมมัดก็มัดง่ายๆนี่นะฮะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ทบ1ทบ2ก็เป็นดับเบิลน็อตลงไปปั๊บอย่างนี้ล็อกอีก1ชั้น2นะครับปึ๊บแค่ให้มันอยู่ทรงนั่นเองไม่ต้องไปรัดแน่นเหมือนจะฆ่าหมูนะครับไม่ต้องมันตายไปแล้วไม่ต้องไปฆ่ามันอีกรอบนึงมัดพอประมาณพอไม่มัดก็ได้ไม่มีนัยสำคัญอะไรแต่ถ้ามัดมันก็จะเป็นทรงกลมสวยๆ1 2นะครับธรรมดาปึ๊บ1 2ปึ๊บต่อมานะครับขั้นตอนในการทำซีอิ๊วให้หอมน่ารับประทานขั้นตอนนี้ไม่ยากคุณผู้ชมหม้อหรือกระทะก็ได้กระทะใช้อย่างอื่นอยู่ก็ใช้หม้อไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรนะฮะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนี่ครับต้นหอมผักชีเอาแบบที่มีอยู่ไม่ต้องไปซื้อใหม่ในตู้เย็นถ้าไม่เน่าก็ใช้ได้นะครับเอาลงไปฉีกใส่ลงไปเลยนี่
ขิงนะครับใส่ลงไปด้วยหอมแดงกระเทียมนี่เคาะออกหมดแล้วครับแล้วก็ย่างให้มันหอมนี่ย่างให้มันหอมนะฮะขั้นตอนนี้จะทำให้น้ำซีอิ๊วธรรมดาของคุณผู้ชมมีกลิ่นหอมเตะจมูกคนข้างบ้านเตะจมูกสามีเตะจมูกภรรยานะฮะทำให้เกิดความน่าสนใจมีความลึกซึ้งในน้ำซีอิ๊วนี่ไม่ใช่เทคนิคธรรมดานะคุณผู้ชมบอกเลยแต่อย่าย่างให้มันไหม้นะย่างให้มันไหม้มันขมนะบอกก่อนเปิดไฟให้มันกลางๆเลยไม่ต้องอ่อนมากย่างมันไประหว่างที่รอให้ผักนั้นส่งกลิ่นหอมใส่พวกโป๋ยกั๊กอบเชยพริกไทยดำใครชอบพริกไทยขาวก็ใส่พริกไทยขาวก็ได้แต่ชอบพริกไทยดำเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมที่แบบละมุนมากกว่าและอย่างหนึ่งเราไม่ได้ซีเรียสกับสีสันของมันถ้าคุณผู้ชมไปทำแกงจืดอย่างเงี้ยใส่พริกไทยดำเป็นไงดำใช่ไหมที่ดำซีอิ๊วเป็นสีดำอยู่แล้วต้องการให้มันหอมนะฉะนั้นใส่พริกไทยดำได้เพราะหลายครั้งใส่พริกไทยดำคนถามทำไมไม่ใส่พริกไทยขาวหรืออะไรไม่ใช่นัยยะสำคัญนะครับใช้ได้หมดไม่มีปัญหาก่อนจะเติมน้ำคุณผู้ชมดูนะซีอิ๊วเนี่ยผมใช้ซีอิ๊วแบบเกรดดีซีอิ๊วเกรดดีหมายความว่ายังไงหมายความว่ามีความเค็มน้อยมีความหอมเยอะแล้วถูกหมักบ่มมาแบบธรรมชาติใช้ถั่วเหลืองนี่ไปหมักบ่มมาแบบธรรมชาติไม่ได้ใส่พวกสารแต่งกลิ่นเข้าไปเยอะบอกอย่างนี้ละกันเพราะยี่ห้อบอกไม่ได้นะกระทะหม้อร้อนๆอยู่นี่ใส่ซีอิ๊วมากลิ่นนี่สุดยอดเลยทีเดียวตามด้วยน้ำตามด้วยน้ำแหมขัดใจเอาหม้อเทเลยดีกว่าบรับซีอิ๊วใส่ก่อนนะอย่างอื่นเดี๋ยวใส่ทีหลังนะซอสพื้นฐานคุณผู้ชมซอสพื้นฐานเนี่ยมีส่วนผสมของซีอิ๊วขาวนะฮะซอสปรุงรสน้ำตาลทรายและน้ำมันหอยอยู่แล้วผู้ชมถามว่าเอ้าแล้วทำไมเชฟไม่ใส่อันนี้อันเดียวเลยเพราะอย่างนี้คุณผู้ชมซอสพื้นฐานเนี่ยเราทำเผื่อกับเมนูหลายๆเมนูถูกไหมครับเรามีอยู่แล้วนะเราทำเผื่อไว้แล้วแต่เราต้องการให้กลิ่นซีอิ๊วนั้นโดดเด่นขึ้นมาเราจึงใส่ซีอิ๊วที่เราเลือกมาเพิ่มขึ้นมาอีกโอเคเข้าใจตรงกันนะทำไมถึงใส่ซอสพื้นฐานหรือว่าใส่ทำไมไม่ใส่ซอสพื้นฐานอย่างเดียวทำไมไม่ใส่ซีอิ๊วอย่างเดียวนะเข้าใจตรงกันใส่ซอสพื้นฐานลงไปครับอุ้ยทำไมหม้อไหกระมังมันเยอะขนาดนี้น้อยนิดเดียวเองวัตถุดิบไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะดมก่อนอุ้ยเหล้าจีนอันนี้เพิ่มรสชาติและความอร่อยนะให้กับน้ำซีอิ๊วของเราใส่ลงไปน้ำมันงาเพิ่มกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานใส่ลงไปครับซีอิ๊วดำอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเอาไว้เติมสีสันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากใส่ลงไปเยอะๆเป็นยังไงไม่อร่อยถ้าเกิดว่าสีได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปนิดเดียวนี่นิดเดียวไม่ได้ใส่โอ้ยกระหน่ำใส่ลงไปเพราะสีมันเข้มอยู่แล้วคุณผู้ชมนะบางทีสูตรให้ไปนะครับใส่1ช้อนโต๊ะแต่เล็งเห็นแล้วว่าไม่อยากใส่หรือว่ามันดำแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ต่อมาตั้งเคี่ยวซีอิ๊วนี้นะครับให้กลิ่นเนี่ยหอมแล้วก็รสชาตินั้นมีความเค็มคงที่แล้วนะครับก่อนที่จะเอาหมูมาใส่ในขั้นตอนต่อไปสักครู่ครับตอนนี้น้ำซีอิ๊วขั้นเทพของอาจารย์ปูก็ได้ที่แล้วส่งกลิ่นหอมจริงๆนะก็เหลือขั้นตอนเดียวเท่านั้นแหละก็คือเอาหมูใส่ลงไปเอายังไงดีวะเนี่ยเอาใส่อันนี้แล้วกันลงไปคุณผู้ชมต้มอย่างนี้นะต้มแบบนี้เลยแล้วคุณผู้ชมก็ทิ้งเอาไว้กี่นาทีอย่าถามว่ากี่นาทีทิ้งเอาไว้ครึ่งวัน6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับถ้าเกิดน้ำน้อยเดี๋ยวเราเติมน้ำให้มันท่วมหมู
ถ้าน้ำน้อยน้ำลดลงก็เติมอีกน้ำลดลงก็เติมอีกมีไขมันลอยขึ้นมาก็ช้อนทิ้งนี่แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูว่ามันสมคำล่ำลือเหมาะสมกับการลอยคอยหรือเปล่าสักครู่นี่คือครึ่งวันนะเดี๋ยวเจอกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมู3ชั้นต้มซีอิ๊วหอมกลุ่นจริงคุณผู้ชมผมไม่ได้เสิร์ฟคุณผู้ชมแบบนี้นะแบบเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันต้องไปหั่นนะฮะแต่ว่าเมนูนี้ผมจะแนะนำว่ามันเหมาะสำหรับทำอะไรเวลาคุณผู้ชมไหว้ศาสตร์จีนนะครับหรือว่าไหว้บรรพบุรุษเนี่ยเราทำหมู3ชั้นต้มซีอิ๊วนี่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะมันดูน่ารับประทานพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ค่อยไปตัดแบ่งรับประทานกันในครอบครัวอุ้ยสุดแสนจะมีความสุขมีน้ำจิ้มด้วยนี่มีน้ำจิ้มก็บางคนอยากกินซีฟู้ดก็ได้น้ำจิ้มพริกเหลืองนะครับเหมือนน้ำจิ้มขาหมูก็ได้น้ำซีอิ๊วที่เราอุตส่าห์บรรจงต้มอย่าลืมเอามาเสิร์ฟด้วยใส่ผักชีลงไปเล็กน้อยนะฮะดูธรรมดาแบบนี้แต่รสชาตินั้นอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับอยากดูสูตรอย่างละเอียดเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราสิครับที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ